ฉันกำลังจะไปทำงานฉันกำลังจะไปทำงานผมกำลังจะไปโรงพยาบาลผมกำลังจะไปโรงพยาบาลฉันกำลังจะไปมหาวิทยาลัยฉันกำลังจะไปมหาวิทยาลัยผมกำลังจะไปเที่ยวผมกำลังจะไปเที่ยวคุณกำลังจะไปไหนคุณกำลังจะไปไหนผมมีนัดที่สุขุมวิทผมมีนัดที่สุขุมวิทพวกเรามีนัดทานข้าวเย็นกับครอบครัวเวลา6 โมงเย็นพวกเรามีนัดทานข้าวเย็นกับครอบครัวเวลา6 โมงเย็นผมมีนัดกับครอบครัวเดือนเมษายนผมมีนัดกับครอบครัวเดือนเมษายนเดือนในประเทศไทยเดือนในประเทศไทยมกราคมมกราคมกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์มีนาคมมีนาคมเมษายนเมษายนพฤษภาคมพฤษภาคมมิถุนายนมิถุนายนกรกฎาคมกรกฎาคมสิงหาคมสิงหาคมกันยายนกันยายนตุลาคมตุลาคมพฤศจิกายนพฤศจิกายนธันวาคมธันวาคมสวัสดีค่ะขอข้อมูลส่วนตัวนะคะสวัสดีค่ะขอข้อมูลส่วนตัวนะคะฉันชื่อมาลีใจดีอายุ25 ปีเกิดวันที่15 มีนาคมแต่งงานแล้วมีลูก1 คนฉันชื่อมาลีใจดีอายุ25 ปีเกิดวันที่15 มีนาคมแต่งงานแล้วมีลูก1 คนผมชื่อมานะสีแดงอายุ30 ปีผมชื่อมานะสีแดงอายุ30 ปี
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ ผมเกิดวันที่25 สิงหาคม ผมเกิดวันที่25 สิงหาคม ตัวเลขทาย7 11ถึง80 ตัวเลขทาย7 11ถึง80 71 71 72 72 73 73 74 74 75 75 76 76 77 77 78 78 79 79 80 80 สวัสดีค่ะทั้งหมดราคา850 บาทค่ะทั้งหมดราคา850 บาทค่ะรับเงินทอนด้วยค่ะ250 บาทรับเงินทอนด้วยค่ะ250 บาทผมลืมขอบคุณครับผมลืมขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับวันนี้วันเสาร์ไม่ต้องไปทำงานวันนี้วันเสาร์ไม่ต้องไปทำงานออกกำลังกายนิดหน่อยตอนเช้าออกกำลังกายนิดหน่อยตอนเช้าทำอาหารเช้าเองทำอาหารเช้าเองขี่จักรยานไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตขี่จักรยานไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อเนื้อไก่สำหรับทำอาหารเย็นซื้อเนื้อไก่สำหรับทำอาหารเย็นซื้อของครบแล้วกลับบ้านกันซื้อของครบแล้วกลับบ้านกัน